ข้ากับเพื่อนสนิทข้ามภพมาสู่ยุคโบราณนางก็หายสับสูญไปข้าออกตามหามาหลายปีทว่ายังคงไร้ข่าวคราวใดๆจวบจน7 ปีต่อมาข้าได้กลายเป็นทองเฮาผู้เผด็จการชื่อเสียงร้ายเรื่องลือถึงขั้นข่มเด็กให้หยุดร้องค่ำคืนนี้ในยามนี้ข้ากำลังหลบอยู่ในคลังพระตำหนักฟ่งหลวนนับทองคำแท่งคลายเหงาทันใดนั้นก็มีเด็กน้อยมาเคาะประตูพระตำหนักที่ปิดสนิทผู้คนต่างยืนกรานว่าข้าคือผู้ร้ายอันดับ1แห่งแผ่นดินนี่หาใช่การกล่าวร้ายหรือฮองเฮาเด็กน้อยนี้ดิ้นพล่านหน้าประตูวังขอพบฝ่าบาทอย่างกล้าอ้างเป็นองค์ชายข้าจัดการเองกำจัดมันทันทีข้าเพิ่งจะโบกมือสั่งให้โยนทิ้งออกไปเจ้าเด็กน้อยผู้นั้นก็เงยหน้าขึ้นมามองหน้าตาเหมือนกับเพื่อนรักของข้าราวกับแกะคำหยาบที่ค้างอยู่ปลายปากข้าก็ฝืนกลั้นเอาไว้นี่ต้องเป็นลูกของนางอย่างแน่นอนใครสอนเจ้ามาโกหกพล่อยๆเช่นนี้แม่ของเจ้าชื่ออะไรถึงข้าไม่เปลี่ยนสมองข้าหึ่งขึ้นทันทีหัวใจเต้นรัวสะดุดวูบหนึ่งนี่คือรหัสสลับที่ข้ากับนางเคยใช้กันตอนโกงข้อสอบคณิตศาสตร์ในโลกนี้ไม่มีคนที่3รู้แม่ของข้าฝากบอกมาว่าตราบที่ข้ายืนอยู่ตรงหน้าท่านใบหน้านี้คือหลักฐานชิ้นเอกนางยังบอกอีกว่าต่อจากนี้ท่านคือแม่แท้ๆของข้าอย่ามาก่อกวนทำไมแม่เจ้าไม่มาด้วยตนเองแม่ของข้ามาไม่ได้แล้วนางอยู่ในจวนอ๋องซือคงที่กูซูถูกขังไว้ในกระท่อมโสมๆที่ลมพัดผ่านรอความตายนางป่วยจนทั้งตัวเขียวคล้ำท่านพ่ออ๋องผู้ใจร้ายของข้าซือคงจิ้นแม้แต่น้ำร้อนสักจอกก็ไม่ยอมให้นางโอ้ยเจ้าซือคงจิ้นจอมโฉดเจ้าผู้ทรมานคนของข้าคอยดูข้าจะรื้อจวนอ๋องของเจ้าให้ราบเป็นหน้ากลองที่กูซูแห่งนี้ข้าตัดสินใจแล้วตอนเผยจือเหนียนเดินเข้ามาเห็นข้ากำลังเหมือนโจรลงเขาหยิบของล้ำข้าใสกระจ่างบนชั้นยัดลงในห่อผ้าอย่างบ้าคลั่งเย่เวี่ยอิงจือเจ้าหอบหิ้วของพรุงพรังเช่นนี้ตั้งใจจะไปไหนเล่ามือข้าไม่หยุดเก็บของแต่ในใจคลื่นใหญ่สะสาด7 ปีก่อนข้ากับเวินเหมือนเหยาซวย8 ชาติข้ามภพคู่กันมาสู่ยุคโบราณที่ไร้เน็ตไร้ไฟฟ้านี้ข้าตกลงไปในวังลึกกลายเป็นนางกำนันส่วนเวินเหมือนเหยาก็หายเข้ากลีบเมฆไปดวงของข้าน่ะซวยจนถึงที่สุดเพิ่งข้ามภพมาก็ไปขวางทางขององค์รัชทายาทในขณะนั้นอ้างว่าข้าขวางทางเสด็จสั่งให้โบยข้าด้วยกระบองหินเสียให้เข็ดในคราวกับขันนั้นเผยจือเหนียนนี่เองที่ก้าวออกมาขอความเมตตาแทนข้าจึงรอดพ้นจากการโบยตีขอบพระคุณท่านที่ทรงโปรดเมตตานับแต่นั้นมาทุกครั้งที่เขาเข้าวังมาทำธุระก็จงใจอ้อมทางมาเยี่ยมข้าที่ห้องซักผ้าเสมอไปมาหาสู่กันข้ากับเขากลายเป็นเพื่อนเกลอภายหลังก็เริ่มเปลี่ยนรสชาติดีที่ข้าก็มีได้รักข้างเดียวในคืนพระจันทร์เต็มดวงครั้งหนึ่งเผยจือเหนียนก็เปิดใจสารภาพกับข้าความรักของชายหนุ่มทั้งแรงกล้าและร้อนระอุเขาเป็นถึงองค์ชายแต่หาใส่ใจไม่ว่าข้าคือนางกำนันดื้อรั้นกราบทูลฮ่องเติ้งกล่าวว่าไม่รับใครเป็นชายาอื่นนอกจากข้าปีเหล่านั้นชีวิตของข้าทั้งสองช่างอึดอัดยิ่งนักองค์รัชทายาทมองเขาเป็นเสี้ยนหนามหาเรื่องกัน3 วัน 2 วันไม่สำเร็จเผยจือเหนียนเลยตัดใจลงมือก่อกบฏชิงบัลลังก์เสียเลยข้าเกิดในตระกูลต่ำต้อยไม่อาจช่วยเขาด้วยอำนาจวงศ์ตระกูลแต่ก่อนข้ามภพข้าเคยอ่านนิยายการเมืองมาไม่น้อยเล่ห์อุบายอ่านใจคนดึงขุนนางมาเป็นพวกข้ากับเขาประสานกันทั้งในและนอกพลิกเกมกลับมาได้ครั้งแล้วครั้งเล่าในที่สุดก็เตะองค์รัชทายาทตกบัลลังก์จนได้ในช่วงปีที่ชิงราชย์นั้นข้าไม่กล้าออกหาเวินเหมือนเหยาอย่างเปิดเผยกลัวว่าคนอื่นจะค้นพบว่านางคือจุดอ่อนของข้า
จะคุกคามความปลอดภัยของนางภายหลังเมื่อข้าได้เป็นฮองเฮาจึงเริ่มสืบหาคนที่ชื่อเวินเหวินเหยาทั่วแผ่นดินทว่ายังไงก็หาไม่พบนางอยู่ที่กูซูใกล้สิ้นใจแล้วข้าต้องไปช่วยนางเขารู้ภูมิหลังของข้าและก็เข้าใจดีว่าความสัมพันธ์ของข้ากับเวินเหวินเหยาสนิทยิ่งกว่าพี่น้องร่วมสายเลือดเขามิได้เอ่ยคำใดเกินเลยออกบ้านต้องพกเงินให้พอหยิบเงินนี้เอาไปก่อนข้าจะส่งคนคุ้มกันไปด้วยขนมแป้งพุทราที่เจ้าเคยพร่ำพึงข้าให้ห้องเครื่องทำคืนอย่างรุ่งใส่รถมาให้หมดแล้วอีกทั้งองครักษ์ลับ12 คนที่ข้าเก็บเป็นไม้ตายข้ามอบให้เจ้าทั้งหมดผู้ใดบังอาจขัดขวางเจ้าไม่ว่าจะเป็นอ๋องหรือพญานาคในถิ่นนั้นให้องครักษ์สับเป็นชิ้นได้เลยอย่าได้กังวลเรื่องกฎหมายหากเจ้าถูกรังแกข้างนอกบอกข้าจะยกกองทัพไปถล่มจวนอ๋องนั้นให้ราบพันทีพระตำหนักของเจ้านี้มีเพียงเจ้าผู้เดียวเจ้าจากไปแล้วแม้แต่คนที่ทะเลาะกับข้าก็ไม่มีจำไว้ช่วยคนแล้วรีบกลับมาวางใจเธอรอข้ากลับมาข้าแบกอารมณ์โกรธเต็มท้องและฆาตกรรมเต็มรถม้ามุ่งหน้าสู่กูซูตลอดทางซือคงจิ้นใช่หรือไม่กล้ามาทำร้ายคนของข้าว่าพวกมันเบื่อชีวิตแล้วรถม้าเทียบหยุดอยู่หน้าประตูใหญ่ของจวนอ๋องซือคงที่กูซูลู่ตู่ตลอดทางมาเขาร่าเริงเป็นปกติแต่พอถึงประตูบ้านอย่ากลัวไปมีข้าอยู่เจ้าเสี่ยวซื่อจิตใจกล้าขึ้นนะกล้าหนีออกไปเที่ยวเตร่ตั้งครึ่งวันท่านอ๋องรู้เรื่องแล้วโกรธมากเด็กเอ๋ยเมื่อเจ้ากลับมาจะโบยเจ้า20 ทีรีบตามข้ามารับโทษเร็วแม่นมแก่ตะลึงงันจ้องข้าด้วยสายตาขึ้นลงทั่วร่างเจ้าหญิงสาวคนนี้ใจกล้าหรือไงกล้ายุ่งเกี่ยวกับเรื่องในจวนอ๋องเจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าเป็นใครในจวนนี้นี่คือแม่นมข้างกายฉินฉุยเว่ยในจวนนี้ฉินฉุยเว่ยเป็นใหญ่เรื่องใหญ่น้อยทั้งหมดอยู่ในมือของแม่นมผู้นี้อย่ากลัวไปมีข้าอยู่เจ้าเสี่ยวซื่อจะเก่งขึ้นนะคิดว่าเก็บนางจิ้งจอกข้างถนนกลับมาก็จะมาคุ้มครองเจ้าได้หรือฝันกลางวันต่อไปเถอะถ้าท่านอ๋องรู้ว่าเจ้าคบคนพวกขี้เถื่อนเช่นนี้จะถูกบังคับให้คุกเข่าหน้าป้ายบรรพบุรุษ3 วัน 3 คืนในหัวข้ามีแต่ความป่วยของเวินเหวินเหยาไร้อารมณ์จะสนใจมันหุบปากข้ายกเท้าก้าวเข้าประตูใหญ่แม่นมแก่นั้นกัดติดเหมือนหมาบ้ายืนขวางประตูไม่ยอมให้คนใช้เปิดทางแม่ของเจ้าน่ะเต็มท้องไปด้วยน้ำเน่าทั้งวันแกล้งตายอยู่บนเตียงหวังจะดึงใจของท่านอ๋องกลับมารู้เช่นนี้ไม่น่าให้เจ้าตามนางเลยหน่อไม้ดีๆถูกพานางไปเหลือใจเดี๋ยวข้าจะไปฟ้องชายารองให้รู้แล้วรู้รอดข้าเป็นคนที่ทนเห็นใครต่อหน้าข้าสาดโคลนใส่เวินเหวินเหยาไม่ได้แม่นมแก่ผู้นั้นเมื่อสบตาข้าใจสั่นเล็กน้อยเจ้าจ้องตาข้าทำไมเจ้าหญิงสาวใจกล้าจริงๆตู้หลับตาเสียในตาของนางถลนเหมือนกระดิ่งทองแดงจนตายก็ไม่กล้าเชื่อว่ากลางอกตนเองถูกเจาะเป็นรูพูดมากเปล่าประโยชน์ไร้กฎระเบียบเสียจริงตายซะเจ้าทหารยามเฝ้าประตูตกใจจนขาอ่อนรีบหลีกทางให้ลู่ตู้นำข้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจนถึงเรือนซุดโทรมที่เวินเหวินเหยาอยู่เมื่อกี้นี้น่ากลัวพวกเจ้าหรือไม่กลัวข้ารู้ว่าท่านแม่นั้นเจ้าข้าถูกต้องคนเลวเช่นมันสมควรตายนี่คือนรกบนดินแบบไหนกันที่บีบเด็ก5 ขวบให้กลายเป็นเช่นนี้ได้ใกล้จะได้เจอเวินเหวินเหยาแล้วหัวใจข้ากลับวูบวาบปลายเท้าลอยฟ้องตลอดทางที่ผ่านมาข้าซ้อมภาคการกลับมาพบกันในใจนับครั้งไม่ถ้วนแต่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นในที่เช่นนี้ข้ายืนอยู่ที่หน้าประตูเรือนซุดโทรมที่ลมพัดผ่านสูดหายใจลึกๆครั้งใหญ่จึงค่อยๆผลักประตูออกในห้องอับชื้นเย็นเยือกกลิ่นเชื้อราผสมกลิ่นยาขมพุ่งฉุยใส่จมูกนี่คือสัญญาณของพิษอีกาเย็นเข้ากระดูกพิษชนิดนี้ข้าเคยได้ยินจากเผยจือเหนียนเมื่อเล็บมือออกสีเขียวคล้ำก็ใกล้สิ้นหวังเกินเยียวยา
เวินเหวินเหยาในความทรงจำของข้ามัดผมหางม้าสูงเป็นพี่สาวเท่มีพลังทว่าบัดนี้นางถูกทรมานจนน่าเวทนาเช่นนี้เย่เวี่ยหวินจือเจ้ามาเสียทีหากช้าอีก2 วันข้าคงต้องไปรายงานตัวกับเทพเจ้าเบื้องบนแล้วกลั้นลมหายใจสุดท้ายไว้ในที่สุดก็รอเจ้ามาได้ถึงข้าไม่เปลี่ยนประโยคต่อไปของเจ้าเป็นอะไรนะเจ้าผู้ไร้น้ำใจซ่อนตัวเงียบเช่นนี้ไม่รู้หรือว่าข้าพลิกแผ่นดินเมืองหลวงจนคว่ำหาเจ้ามาเล่นละครรักรันทดในเรือนผุพังเช่นนี้หรือรีบหุบปากเก็บแรงไว้ข้าพาหมอหลวงเก่งที่สุดในวังมาแล้วอีกทั้งสมุนไพรกองพะเนินที่เผยจือเหนียนยัดให้พึ่งผู้ชายไม่ได้หรอกเจ้ายังมีข้ารีบสั่งให้หมอหลวงเข้ามาตรวจชีพจรนางระหว่างที่หมอหลวงตรวจชีพจรข้าดึงสาวใช้ร่างผอมที่ติดสินสอดมากับเวินเหวินเหยาออกมาด้านนอกถามว่าหลายปีนี้นางผ่านความทุกข์อย่างไรมาพระชายาเข้าจวนอ๋องซือคงเมื่อ5 ปีก่อนใน2 ปีแรกท่านอ๋องซือคงรักนางหวานเหมือนน้ำผึ้งพระชายายังให้กำเนิดองค์น้อยของเราแต่ตั้งแต่ที่ญาติของท่านอ๋องฉินฉุยเว่ยมาอาศัยอยู่ที่นี่ฟ้าก็ถล่มฉินฉุยเว่ยผู้นั้นในวันหิมะตกหนักสวมเพียงผ้าโปร่งบางเต้นรำกลางลานดึงวิญญาณของท่านอ๋องไปได้สำเร็จพระชายาเป็นคนหัวแข็งตายอย่างไรก็ไม่ยอมให้ท่านอ๋องรับนางเป็นชายารองทั้งสองทะเลาะกันไม่หยุดหย่อนใครจะรู้ว่าฉินฉุยเว่ยผู้นั้นเป็นคนใจอำมหิตเพื่อขึ้นเป็นชายาลงพิษใส่ตัวเองแล้วบอกว่าเป็นฝีมือของพระชายาท่านอ๋องสมองเสื่อมเชื่อจริงๆนอกจากลงโทษพระชายาอย่างหนักวันรุ่งขึ้นก็ยกขบวนรับนางขึ้นเป็นชายารองหลังฉินฉุยเว่ยขึ้นมาเป็นชายาทุกวันบอกท่านอ๋องว่าพระชายาแซงป่วยแย่งใจท่านอ๋องหลงเชื่อคำมันจริงๆไม่เพียงแต่เซ็กหัวเหลียนของพระชายาแม้แต่หมอตรวจอาการก็ไม่ให้เชิญมาผีหลอกชัดๆบทละครซ้ำซากเก่าๆเช่นนี้มากระแทกใส่หัวนางได้ฮองเฮาพระชายาได้รับพิษหนักมากต้องใช้เซ็กหัวเหลียนคู่กับพลังภายในเร่งฤทธิ์หากช้าอีก3 วันแม้เทพเซียนลงมาก็ยากที่จะช่วยได้ซื่อคงจิ้นเจ้าเก่งกาจจริงเลยเผยจือเหนียนตั้งเจ้าเป็นอ๋องคุมหัวเมืองหนึ่งเจ้ามาเล่นเกมฆ่าเมียดีๆกับนางจิ้งจอกเขียวอยู่ที่นี่ข้ากำลังเฝ้าข้างเตียงเวินเหวินเหยาคิดจะคุยกันว่าจะย้ายนางไปอย่างไรภายนอกประตูทันใดก็มีเสียงฝีเท้าวุ่นวายดังเข้ามาเวินเหวินเหยาเจ้ากบฏฟ้าจริงกล้าใช้ลูกเถื่อนของเจ้าฆ่าแม่นมข้างกายข้าแม่นมผู้นั้นรับใช้ข้ามาหลายปีวันนี้หากไม่ชดใช้ให้ข้าว่าเจ้าอยากตายในเรือนซุโซมนี้จริงๆรีบคลานออกมาเตรียมรับความตายอีกทั้งนางเถื่อนที่ลักลอบเข้าจวนอ๋องจับรวมกันโบยตีจนตายปีหลายปีที่ข้าเป็นฮองเฮาในเมืองหลวงยังไม่มีใครกล้าพูดต่อหน้าข้าเช่นนี้ได้ยินไหมเจ้าตัวเอกส่งหัวมาเองในเมื่อกฎจวนอ๋องซือคงเสียแล้วข้าจะใช้กฎของฮองเฮาล้างสมองพวกมันเสียทีเวินเหวินเหยาเริ่มมีสมองคิดได้แล้วหรือสตรีผู้นั้นกลับมาก็จะแย่งความเด่นของข้าคิดว่าท่านอ๋องคือคนเก็บขยะหรืออะไรสกปรกเน่าเหม็นก็เก็บมาทั้งหมดเพื่อนรักข้าสวยงามยิ่งกว่านางฟ้าเจ้าเป็นแค่อะไรเล่าถึงสมควรชี้นิ้วสั่งการคนป่วยให้ข้านอนเรียบร้อยพิษเน่าๆยังไม่ริดอย่ามาเสียแรงเจ้าของแบบนี้ในวังข้าเห็นมาเยอะแล้วของแบบนี้ปล่อยให้ข้าจัดการเองไอ้คนใจเสาะเห็นชายาเราไม่รู้จักคุกเข่าทักทายไอ้นางเถื่อนจากนอกถิ่นเช่นเจ้ารู้กฎหรือไม่คุกเข่าข้าลืมไปเลยว่า2 คำนี้เขียนอย่างไรเจ้าเข้าใจผิดแล้วกระมังคนที่ต้องคุกเข่าก้มหัวคือเจ้าต่างหากก่อนที่ข้าจะโกรธรีบม้วนตัวออกไปเจ้ากล้าตบข้านางพยายามดิ้นลุกขึ้นแต่มือข้าข้างหนึ่งกดที่ไหล่นางแน่นมีพลังมากเกินคาดข้าเองก็ฝึกวิชากับเผยจือเหนียนมาจะฆ่านางไม่ใช่เรื่องยากพวกเจ้าเป็นคนตายหรือรีบจับนางบ้าผู้นี้มัดไว้
โบยให้ตายองครักษ์หลวง12 คนที่ข้านำมาไม่ใช่เครื่องประดับฝีมือเหนือกว่าหมาเฝ้าบ้านในจวนอ๋องมากยังไม่ทันสิ้นคำบรรดาคนใช้ก็ถูกกดล้มลงกับพื้นขยับมิได้เพียงไม่กี่ลมหายใจในลานมีคนนอนคร่ำครวญเป็นแถบเจ้าเป็นใครกันแน่เปิดตาเจ้าให้กว้างที่สุดมองให้ชัดเดี๋ยวตายไปจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตายอย่างไรไอ้พวกคนเฝ้าประตูมาก่อกวนในจวนอ๋องเมื่อข้ากลับมาจะสับเจ้าเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยคนบ้านนะท่านอ๋องโปรดเป็นที่พึ่งของเชี่ยนเชี่ยนด้วยเวินเหวินเหยาพานางสาวจรจัดไม่เพียงฆ่าแม่นมข้างกายของน้องยังจะโบยน้องให้ตายดูสิมือของน้องถูกเหยียบจนพังหมดเวินเหวินเหยาทำสิ่งใดเหลือเกินขึ้นเรื่อยๆแต่ก่อนแกล้งป่วยแย่งใจก็พอวันนี้ยังกล้าให้คนนอกลงมือทำร้ายเจ้าข้าได้ยินว่าเจ้าตัวเล็กแอบหนีออกไปพาเจ้านางจรจัดเช่นนี้กลับมาแม่ลูกคู่นี้จะพลิกฟ้าจวนอ๋องจริงๆวันนี้ข้าต้องสอนกฎระเบียบใหม่คนใช้นำเครื่องมือโบยมาก่อนอื่นโบยนางสาวคนนี้50 ทีจากนั้นโยนลงเขาให้หมาป่ากินข้ามองเขาเย็นชาตอนที่เขาก้าวข้ามประตูลานเข้ามาเสี้ยววินาทีสายตาของเขาบังเอิญสบกับข้าตอนเข้าเมืองหลวงมาถวายเครื่องบรรณาการในท้องพระโรงเคยเห็นข้าอีกทั้งไม่ใช่ครั้งเดียวอ๋องซือคงช่างยิ่งใหญ่นักฟังเช่นนี้จะให้พระนางถูกโบยตายในกระท่อมโทรมแห่งนี้หรือท่านอ๋องเป็นอะไรไปรีบสั่งสินำนางสาวบ้านนอกที่ไม่รู้ฟ้าสูงดินต่ำผู้นี้ลากไปสับเป็นเนื้อบดท่านอ๋องเหตุใดมาตบน้องนางรังแกน้องนะกระหม่อมตื่นตาตัวสั่นมิทราบว่าฮองเฮาเสด็จมาโทษทันถึงตายขอฮองเฮาทรงโปรดงดโทษทั้งลานบ้านจมดิ่งสู่ความเงียบสนิทแม้เสียงลมก็หยุดพัดเมื่อกี้ยังกำเริบเสบสารเตรียมจะรุมฆ่าบรรดาคนใช้ตะลึงงันตูมตามล้มคุกเข่าทีละคนสั่นเหมือนใบไม้ในสายลมแม้แต่เงยหน้าก็ไม่กล้าท่านอ๋องเริ่มตกใจแล้วใช่ไหมเป็นไปไม่ได้ที่นางคือฮองเฮาฮองเฮาจ้ะมากูสู่พื้นที่เช่นนี้ได้ไงนางต้องเป็นคนหลอกลวงที่เวินเหวินเหยาจ้างมาแน่ข้ามองเขาในสภาพดิ้นรนก่อนตายเช่นนี้ในใจรู้สึกขำขันข้าเหยียบเท้าลงที่หลังมือที่ฉินฉุยเวี่ยเพิ่งใช้ชี้ข้าใช้แรงบดเบาๆ2-3 ครั้งเจ้าจงไปบอกเขาด้วยปากเจ้าเองพระนางเป็นคนหลอกลวงหรือไม่ฮองเฮากระหม่อมไม่กล้ามองผิดนี่คือพระตำหนักจิ๋วเฟิ่งทองคำฮองเฮาในยุคนี้อยู่ตรงนี้เมื่อกี้นี้ใครพูดว่าจะโบยฆ่าจนตายใครอยากตายขยับให้ดูสิอ๋องซือคงกฎเรือนหลังของเจ้านี้ดูเหมือนจะต้องให้พระนางมาช่วยล้างให้ตื่นฮองเฮาทรงโปรดให้อภัยกระหม่อมโง่เขลาถูกนางต่ำต้อยลวงตาให้อภัยอะไรเจ้ามาแสดงเป็นหมาป่าหางใหญ่ที่นี่หรือปล่อยให้ชายาน้อยลงพิษเมียเอทำร้ายองค์ชายแม้แต่น้ำร้อนสักจอกก็ไม่ให้นางอ๋องนี้เป็นกันได้สง่างามจริงๆคิดว่าฟ้ากูซูเป็นแท้ซือคงของเจ้าหรือองครักษ์ไปไหนใต้เท้าอยู่ที่นี่จงดึงลิ้นเจ้านี่ออกปากเจ้านี่จะได้ไม่พ่นน้ำลายพิษทำร้ายคนมือเท้าหักทั้งหมดโยนเข้าห้องไม้ปล่อยให้ตายผู้ใดกล้าให้น้ำสักจอกหรือข้าวสักเม็ดครอบครัวมันต้องตายตามท่านอ๋องช่วยน้องท่านอ๋องช่วยด้วยซือคงจิ้นคุกเข่าบนพื้นแม้แต่หัวก็ไม่กล้าเงยนับประสาอะไรกับการขอร้อง
ส่วนเจ้าจงคุกเข่าก้มหัวอยู่ที่ลานนี้เมื่อใดที่ก้มจนเลือดไหลเมื่อนั้นพระนางจะพิจารณาว่าจะเก็บหัวของเจ้าไว้หรือไม่ตราบที่คนข้างในยังไม่พ้นอันตรายเจ้าจงอย่าหวังว่าจะลุกได้อีกจัดการกับขยะข้างนอกเสร็จข้าผลักประตูเก่าที่ส่งเสียงเอ็ดอาดเข้าไปข้างในห้องเฮาพระชายาได้รับพิษนี้ทารุณชาอีก3 วันก็ไม่อาจช่วยได้คำพูดส่วนเกินน้อยๆรักษาได้หรือไม่ดีที่ฮองเฮานำดอกไซคัวเหรียญมาใต้เท้าจะนำมาตำเข้ายาพิษนี้แก้ได้รีบลงมือพลาดแม้แต่เล็กน้อยข้าจะส่งพวกเจ้าทั้งหมดไปเลี้ยงปลาเยวี่หวินเจอการปรากฏตัวของเจ้าช่างน่าทึ่งเสียจริงหุบปากเจ้าสิใกล้กลายเป็นศพแห้งแล้วยังพูดมากข้ารับชามยาที่หมอหลวงต้มเสร็จเป็นชามที่2นั่งลงข้างเตียงด้วยตนเองตักทีละช้อนป้อนให้นางแม้ท่าทางจะอ่อนโยนแต่ความดุดันในแววตาข้ายังไม่จางเจ้าจงดื่มยาให้ดีบำรุงร่างกายให้แข็งแรงคนข้างนอกที่กล้ารังแกเจ้าข้าจะไม่ปล่อยใครไปสักคนจวนอ๋องซือคงนี้ถึงเวลาเปลี่ยนเจ้าของแล้วฟ้าจวนอ๋องซือคงเปลี่ยนแล้วจริงๆซือคงจิ้นถูกข้าสั่งให้คุกเข่าในลาน3 วัน 3 คืนในที่สุดก็เป็นลมถูกองครักษ์ลากไปห้องหนังสือข้ากวาดล้างคนใช้ในจวนอ๋องไปทั้งหมดใครกล้ามองเวินเหวินเหยาและลู่ตู้ด้วยสายตาเย็นลากไปลงโทษหลังสวนภายใต้สมุนไพรราคาแพงและการเฝ้ารักษาของหมอหลวงเวินเหวินเหยาก็ค่อยๆมีเลือดฝาดเที่ยงวันนั้นข้ากำลังถือชามรังนกตั้งใจจะป้อนนางทันใดก็คว้ามือข้าไว้ในแววตาเปล่งประกายคุ้นเคยเยวี่อิงจือข้าหายดีแล้วไม่ต้องมาแซงทำเป็นเรียบร้อยที่นี่หรอกหลายวันนี้อึดอาจจะตายแล้วไปทำเรื่องสำคัญข้ามองนางในสภาพพึกคักเช่นนี้น้ำตาคลอเบ้าเวินเหวินเหยากลับมาแล้วนางไม่รีบลงจากเตียงกลับยกอิฐใต้เตียงที่หลวมออกในรูดึงสมุดบัญชีขนาดฝ่ามือออกมาเล่ม 1ส่งให้ข้าถือไว้ดีๆนี่คือเหรียญทองนิรโทษกรรมของเราทั้ง2ทั้งเป็นใบเร่งวิญญาณส่งจวนอ๋องซือคงสู่ปอโลกข้ารับสมุดบัญชีพลิกหน้าไปบ้างสีหน้าเย็นลงผู้ภักดีต่อราชวงศ์เก่าทหารส่วนตัวฉินฉุยเวี่ยไม่ใช่ญาติห่างใดๆทั้งสิ้นนางคือสายลับที่ราชวงศ์ก่อนแฝงเข้ามาหลายปีนี้นางใช้ขั้วของจวนอ๋องแอบโอนเงินทุนทั้งหมดไปเลี้ยงทหารส่วนตัวนางวางพิษอีกาเย็นใส่ข้าก็เพราะพบว่าข้าจะเปิดโปงบัญชีลับนี้ของนางท่านแม่เราจะไปสู้กับสัตว์ร้ายใช่ไหมเด็กดีท่านแม่พาเจ้าไปเหยียบโคลนเลนคณะของเราเดินมุ่งหน้าด้วยฆาตกรรมในห้องกลิ่นเลือดผสมกับกลิ่นเน่าหอมจนคนกลับตาขาวฉินฉุยเวี่ยจมอยู่ที่มุมห้องผมยุ่งเหยิงทั่วร่างเต็มไปด้วยรอยเลือดจากการสอบสวนของอันเว่ยลิ้นของนางหายไปมือเท้าก็หักเมื่อเห็นเราเข้ามาทำได้แต่เปล่งเสียงอูๆจากลำคออย่างหวาดกลัวฉินฉุยเวี่ยตอนเจ้าลงพิษใส่ตัวเองโยนความผิดให้ข้าคิดว่าเล่ห์เหลี่ยมตนเองดีนักหรือคิดว่าซ่อนได้แนบเนียนบัญชีเล่มนี้บันทึกทุกธุรกรรมที่เจ้านำเงินไปเลี้ยงทหารส่วนตัวพร้อมตัวตนที่เป็นผู้ภักดีต่อราชวงศ์เก่าเกลียดเจ้าให้ตาย10,000 ครั้งก็ไม่พอไม่เพียงเจ้างี่เง่าซื้อคงจิ้นไร้สามัญสำนึกปกป้องคนทรยศจวนอ๋องซือคงทั้งหมดจะต้องตายตามเจ้าจัดการนางสายลับใจร้ายแล้วเหลือแต่ไอ้ชายเลวที่ควบคุมเอวล่างของตนเองไม่ได้ไปห้องหนังสือไปคิดบัญชีกับชายแสนสาหัสนั่นซื่อคงจิ้นบัดนี้ไม่มีเขาของอ๋องเขาคุกกราบราบไปกับพื้นเหมือนหมาแหบสิ้นใยหน้าเขียวบนน้ำตาน้ำมูกเลยหน้าพระชายาอย่าขอข้าได้อธิบายข้าถูกฉินฉุยเวี่ยนางต่ำต้อยนั้นหลอกข้
ข้าไม่รู้ว่านางคือผู้ภักดีต่อราชวงศ์เก่าข้าถูกนางขู่ในใจข้ามีแต่เจ้าผู้เดียวเวินเหวินเหยานางตอนนี้แก้พิษไปกว่าครึ่งแม้สีหน้ายังซีดเล็กน้อยแต่ความเย็นชายเหยียดหามทุกคนกลับคืนมาแล้วนางไม่แม้แต่มองเขาแววตาที่เหลือเซ็นเสียไม่ข้าไม่รับข้าขอสัมพันธ์สามีภรรยาหลายปีของเราเจ้าทำใจร้ายเช่นนี้ไม่ได้ตู้ยังเล็กเขาขาดพ่อแท้ไม่ได้ผัวเมียหรือเจ้าเพื่อนนางจิ้งจอกเขียวผู้นั้นแต่เซ็กหัวของข้าถึงขั้นโยนข้าทิ้งในกระท่อมโทรมรอตายตอนนั้นทำไมไม่นึกถึงสัมพันธ์ส่วนตู้เขามีข้าผู้เป็นแม่ยังมีฮองเฮาแห่งราชวงศ์เป็นแม่บุญธรรมยังต้องการคนเลวที่ปกป้องเมียยังปกป้องไม่ได้เป็นพ่อแท้ทำไมเอาไปเป็นโล่กำบังเจ้าหรือจะเซ็นหรือไม่ซื่อคงจิ้นความอดทนของพระนางมีจำกัดเจ้าสมรู้ร่วมคิดกับผู้ภักดีต่อราชวงศ์เก่าผิดเดียวก็คุ้มตายพันครั้งหากเจ้าประทับลายนิ้วมือบัดนี้พระนางยังพอจะช่วยให้เจ้าก่อนเข้าคุกได้รับความทรมานน้อยลงสักหน่อยเขาสั่นเทิมหยิบผู้กันและตามที่ข้าพยักหน้ากัดนิ้วจนเลือดออกบนใบหย่านั้นประทับลายนิ้วมือสีแดงสดเยเวียอิงจือไปกลับบ้านกันได้กลับบ้านข้ากำลังเรียกองครักษ์ให้ขนสินสอดทั้งหมดของเวินเหวินเหยาไปหน้าประตูจวนอ๋องทันใดมีเสียงฝีเท้าม้าดังครืนเหมือนฟ้าผ่าสั่นจนฝ่าเท้าข้าชาฮองเฮาไม่ดีแล้วข้างนอกมีกองทัพเยวี่หลินมาเป็นจำนวนมากแม้แต่แมลงวันก็บินออกไม่ได้ข้าส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือแต่ไม่ได้ให้เผยจือเหนียนนำทัพมาเองข้าเกือบขาดอากาศหายใจจากการกอดของเขาเยวี่หวินจือเจ้าใจกล้านะไปแบบไม่บอกแม้แต่จดหมายข้าอยู่ในวังนั่งดูดีกาทุกวันใจห้อยอยู่ที่ลำคอกลัวว่าเจ้าจะถูกคนทำร้ายจนตายเสียงเขามีความน้อยใจชัดเจนและความหวาดผวาทำให้ข้าใจอ่อนทันทีข้านำองครักษ์12 คนมาอีกทั้งช่วยเหวินเหยากลับมาแล้วพิษก็แก้ได้คุณหนูเวินเจ้าทุกทอนแล้วข้ามาช้าไปฟาบาทเผยหากท่านมาช้าอีกเยเวี่ยอิงจือคงตั้งตัวเป็นใหญ่ที่นี่แล้วพ่อเธออย่ามาเล่นน่าสงสารรีบจัดการเรื่องวุ่นวายนี้ให้เรียบร้อยซื่อคงจิ้นเจ้าใจกล้านักแอบซ่อนซากบาปชายาน้อยทำร้ายเมียที่ฮ่องเต้สนับสนุนกล้าใต้สายตาของข้าปกป้องผู้ภักดีต่อราชวงศ์เก่าเจ้าคิดว่ากูซูคือรังของตระกูลซือคงเจ้าหรือยิดจวนอ๋องซือคงจิ้นสมคบกับศัตรูคิดทรยศจองจำเข้าคุกใหญ่ในเมืองหลวงทันทีตัดหัวหลังฤดูใบไม้ร่วงทรัพย์สินทั้งหมดในจวนยกเว้นสินสอดของคุณหนูเวินและทรัพย์สมบัติที่นางควรได้ที่เหลือยึดเข้าหลวงทั้งหมดส่วนชิงชูเวี่ยที่แขวนอยู่หน้าประตูพิจารณาตามโทษสายลับราชวงศ์เก่าโดยตรงรับคำสั่งเขาก้มลงจับมือข้าเหยียบบนความวุ่นวายเดินออกไปแดดกูซูสัดส่องลงบนใบหญ้าที่มีเลือดในมือนางข้ามองสีหน้าโล่งใจของนางหินก้อนใหญ่ในใจข้าก็ตกลงครั้งนี้กลับบ้านจริงๆแล้วหลังกลับเมืองหลวงเวินเหวินเหยาผู้นี้ละเลงสนุกสุดเหวี่ยงนางมิได้คิดจะเข้าวังมาเป็นคุณหญิงที่สง่างามเลยหันไปซื้อหัวมุมถนนเส้นที่แพงที่สุดในเมืองหลวงลงทุนเปิดภัตตาคารใหญ่3 ชั้นตั้งชื่อว่าสวรรค์ในนรกรูปทรงของอาคารนี้ในเมืองหลวงไม่มีหลังที่2โครงสร้างไม้ทั้งหลังฝังกระจกใสจากดินแดนตะวันตกชิ้นใหญ่ๆแสงสว่างทะลุปรุโปร่งที่เหลือเชื่อที่สุดคือหน้าประตูใหญ่แขวนโคมรวมแสงขนาดใหญ่หลายดวงในนั้นจุดตะเกียงน้ำมันสูตรพิเศษที่สว่างที่สุดประกอบกับเลนส์รวมแสงที่ขัดเงาวับยามค่ำสว่างจ้าจนครึ่งถนนสว่างไสวเวินเหวินเหยานำกลยุทธ์การตลาดแบบหลอกขายของยุคปัจจุบันยกมาทั้งหมดนางคิดค้นขนมหมงเหอแต่ละกล่องสุ่มใส่ตุ๊กตาดินเผาเล็กตัวหนึ่งต้องสะสมครบ12 นักสัตว์จึงจะได้ของแถมพิเศษบรรดาภริยาขุนนางชั้นสูงเพื่อสะสมครบชุดส่งคนใช้มาต่อแถวที่หน้าประตูต่อจนค่ำมืดก็ไม่ยอมไปอีกทั้งบัตรสมาชิกจำกัดระดับขั้นสูงออกแค่50 ใบใบเดียวเปิดบัตร 5,000 ตำลึงเงินยิ่งซื้อไม่ได้
บรรดาคุณหญิงยิ่งคลั่งทุกวันยังไม่ทันเปิดร้านรถม้าหน้าประตูเรียงต่อแถวยาวถึงประตูเมืองภายในไม่กี่เดือนเวินเหวินเหยากลายเป็นสตรีที่มีฐานะสูงสุดในเมืองหลวงแน่นอนเมื่อกิจการรุ่งเรืองก็มีพวกอันธพาลตาบอดหรือลูกหลานคนหัวรั้นมาเก็บค่าคุ้มครองหาเรื่องข้าไม่ต้องพูดมากพาเผยจือเหนียนตรงนำองครักษ์หลวง12 คนของข้าไปสนับสนุนใครคิดจะก่อกวนที่นี่ลองถามก่อนว่าคมดาบในมือบอดี้การ์ดข้าคมหรือไม่เจ้าพวกอันธพาลใดเคยเห็นบรรยากาศเช่นนี้ยังไม่ทันที่องครักษ์จะชักดาบก็กลัวจนปัสสาวะราดตั้งแต่นั้นเดินอ้อมวันนี้ข้าแอบหนีออกจากวังทางเก่าๆที่คุ้นเคยเข้าไปที่ชั้น2ของสวรรค์ในนรกห้อง VIP ที่ลับสุดเปิดประตูเข้าไปก็เห็นเวินเหวินเหยานั่งไม่เรียบร้อยนอนตะแคงบนโซฟากำมะหยี่ค่อยขาข้างกายมีหนุ่มหล่อ3 คนกำลังปอกองุ่นให้นางนวดไหล่โอ้โหคุณหญิงเวินผู้ใหญ่ชีวิตเจ้าหรูเลิศเลยนะเย่เวี่ยหวินจือเจ้ามาเสียทีดูสินี่คือผลงานเดือนนี้ของข้าหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดเดือนนี้ข้ากำไรสุทธิ100,000 ตำลึงตอนนี้ข้าเป็นเศรษฐีอันดับ1ในเมืองหลวงจริงๆอยากซื้ออะไรก็ซื้อได้ข้ามองนางในสภาพพระเงินเช่นนี้อดหัวเราะไม่ได้ตกลงตอนนี้เจ้ามีทั้งเงินทั้งเวลาและตู้เจ้าตัวเล็กก็ถูกเจ้าเลี้ยงให้อ้วนขาวเงินพอใช้แล้วแต่น่าเสียดายค่ำคืนเมืองหลวงยังเหงาเกินไปไม่มีชายที่รู้ใจมาคลอเคลียร์คุยเพิ่งหย่าได้ไม่นานคิดจะหาฤดูใบไม้ผลิที่2แล้วหรือให้ข้าให้เผยจือเหนียนคัดสรรในราชสำนักขุนนางหนุ่มไฟแรงหน้าตาดีและยังโสดไม่พวกขุนนางหัวโบราณสายหัวไปมาในราชสำนักข้าทนไม่ได้ข้าเป็นคนตื้นเขินชอบหนุ่มเชื่อฟังรู้เรื่องหน้าตาดีกำลังพูดอยู่ประตูใหญ่ที่เพิ่งทาสีเสร็จก็ถูกเปิดทันทีคือผู้บัญชาการจินอีเว่ยเซินหวยโจท่านเซินเป็นที่เรื่องลือเรื่องใบหน้าเย็นชาเหมือนยมทูตได้ยินว่าตอนเขาสอบสวนคนร้ายแม้แต่หนังตาก็ไม่กระพริบกระหม่อมขอเข้าเฝ้าฮองเฮาลุกขึ้นเถอะท่านเซินเหตุใดถึงได้มาที่สวรรค์ในนรกแห่งนี้บัญชีที่นี่มีปัญหาหรือมีคนรวมตัวก่อกวนที่นี่กระหม่อมมาหาคุณหญิงเวินท่านเซินสวรรค์ในนรกของข้าค้าขายอย่างถูกต้องเสียภาษีขยันยิ่งกว่าใครเจ้ามาหาข้าทำไมมาตรวจค้นหรือมาเก็บค่าผ่านทางไปทำธุระนอกเมืองในป่าลึกบังเอิญได้หยกอุ่นมาได้ยินว่าของชิ้นนี้บำรุงร่างกายดีที่สุดดีต่อการปรับสมดุลเลือดลมคุณหญิงเวินเพิ่งหายป่วยหยกชิ้นนี้เหมาะกับเจ้าเวินเหวินเหยารับไว้2 มือเช็ดกระโปรงแล้วเช็ดอีกแต่ไม่กล้ารับผู้บัญชาการใจเย็นผู้นี้ขึ้นชื่อว่าเที่ยงตรงไม่ลำเอียงในการลงโทษแม้แต่หน้าเผยจือเหนียนก็ไม่เคยอาลุ่มอาล่วยแต่บัดนี้กลับมาด้วยตัวเองส่งหยกอุ่นบำรุงร่างกายท่านทั้ง2คุยกันสบายๆยังมีเวลาให้แลกเปลี่ยนกันลึกซึ้งข้าบอกเจ้านะเจ้าเซินหวยโจผู้นั้นก็เรียนรู้การให้ของขวัญสตรีแล้วหรือเซินหวยโจปกติไม่ค่อยพูดยิ้มหน้าเย็นชาก็เรียนรู้การให้ของขวัญสตรีแล้วหรือแน่นอนเวินเหวินเหยาตอนนี้คือเศรษฐีหญิงอันดับ1ของเมืองหลวงท่านเซินนี่คือใกล้น้ำเดือนคว้าก่อนคนอื่นจะชอบเขาหรือไม่ข้าไม่สนในสายตาของข้ามีเพียงเจ้าผู้เดียวเท่านั้นข้าอิงในอ้อมแขนเขาในใจสงบมั่นคงจริงๆทนทุก7 ปีข้าได้เพื่อนสนิทที่พลัดพรากกลับคืนและก็เอาชายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมหาเซิ่งราชวงศ์นี้มาได้ในกำมือบทละครข้ามภพนี้ข้าก็ฆ่าจนถึงตอนจบแล้วครึ่งปีต่อมาเวินเหวินเหยากับเซินหวยโจเข้าพิธีอภิเษกฉากนั้นเป็นงานใหญ่ที่หาดูได้ยากในรอบ10 ปีของเมืองหลวงเผยจือเหนียนใจกว้างเหลือเกินให้เรือนใหญ่5 จุดติดวังหลวงที่สุดและยังแต่งตั้งเวินเหวินเหยาเป็นคุณหญิงระดับ1 เดียวเซินหวยโจคนนี้สุดยอดจริงๆเวลาเวินเหวินเหยาจัดโปรโมชั่นที่สวรรค์ในนรกเขายืนอยู่หน้าประตูเหมือนเทพเจ้าเฝ้าประตูใครกล้าจ้องเวินเหวินเหยา2 ทีแววตาเขาฉวับฉับเหมือนมีดบาดร่างคนนั้น
จนพวกหัวรั้นไม่กล้าเข้าประตูใหญ่ลู่ตู้เจ้าตัวเล็กเป็นคนที่ดีใจที่สุดทุกวันเดินตามก้นเซินหวยโจเรียนรู้กระบวนท่าสูงสุดท่านพ่อใหม่ถ้าไม้ตายนี้ข้าเรียนได้แล้วต่อจากนี้ข้าจะไปจินอีเว่ยด้วยส่วนซื้อคงจิ้นไอ้คนเลวจนสุดกระดูกวันตัดหัวฤดูใบไม้ร่วงเป็นวันมงคลที่ทั้งคู่มั่นหมายพอดีเวินเหวินเหยาแม้แต่แววตาก็ไม่ยอมมองทางลานประหารนั้นหลังแต่งงานความสามารถทางธุรกิจของเวินเหวินเหยายิ่งแกร่งจากเมืองหลวงดังไปถึงเจียงหนานแม้จะกลายเป็นภรรยาของผู้บัญชาการนางยังคงดีดลูกคิดดังเปรี้ยงทุกวันนับเงินจนแขนเป็นตะคริวเซินหวยโจกลายเป็นชายที่ฟังเมียอย่างแท้จริงทุกวันที่ออฟฟิศเมื่อเสร็จงานแม้แต่วินาทีเดียวก็ไม่อยู่กลับบ้านตรงเวลาเพื่ออุ่นเตียงให้ภรรยาขุนนางหัวโบราณในเมืองหลวงพูดกันว่าท่านเซินถูกสตรีที่มีลูกติดทำให้พังท่านเซินไม่สนใจหันไปซื้อให้เวินเหวินเหยาเครื่องประดับที่แพงที่สุดในเมืองวันนี้ข้ากับเวินเหวินเหยานั่งอยู่ที่ห้องกระจกชั้นสูงสุดของสวรรค์ในนรกเวินเหวินเหยาเขย่าแก้วลู่หลีในมือทันใดอุทานเย่เวี่ยอิงจือเจ้าว่าเราสองคนนี้นับว่าปั่นพวกคนยุคโบราณอยู่ในกำมือเลยใช่ไหมคุณหญิงยุคโบราณยังคงรบกับชายาน้อยเราสองคนตอนนี้ในมหาเซิ่งราชวงศ์นี้คือสตรีที่มีเงินและอำนาจที่สุดแน่นอนไม่เพียงรอดชีวิตยังปั่นพวกพื้นเมืองเหล่านี้จนหมุนติ้วดีที่ปีนั้นข้ามภพมามิฉะนั้นในยุคปัจจุบันโทรมๆยังต้องผ่อนบ้านอย่างยากลำบากเจ้าว่าชีวิตของเราสองคนนับว่าจบสมบูรณ์แบบหรือไม่ไม่นับพวกเราคือพกสมองคนยุคปัจจุบันมาบุกแผ่นดินในยุคโบราณวันดีๆยังอยู่ข้างหน้าข้างนอกประตูเผยจือเหนียนกับเซินหวยโจกำลังเถียงกันหน้าแดงว่าใครจะจ่ายค่าเหล้ามื้อนี้ข้าคือฮ่องเต้เจ้าต้องทำตามวิถีขุนนางเจ้าจ่ายข้ากินดื่มในร้านภรรยาข้าจะให้เงินทำไมข้ากับเวินเหวินเหยาสบตากันมองธนบัตรในห้องที่นับไม่ถ้วนอดหัวเราะไม่ได้ฮ่าชีวิตในยุคโบราณเริ่มมีแววมีอนาคตจริงๆ